เพิ่งเลิกกับแฟนไปคบมานานมากคบแต่เด็กจนโตต้นปีที่แล้วเนี่ยที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่ารอดเพราะไม่งั้นปีนี้ต้องแต่งงานละคือพี่เขาดีทุกอย่างเขาเช็คบล็อกทุกอย่างแต่ว่าเราเองที่เรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมเด็กๆเลยนะที่กองถ่ายโฆษณาเขาจะเรียกปันว่าอีเด็กเป็ดไม่ยอมทำงองแงดื้อมันก็ต้องมีพ่วงกับหรือใครบางคนที่ว้าขึ้นมาแล้วแบบอีเด็กคนนี้ต้องได้แล้วอะไรแต่มันมีอะไรที่เราติดใจไหมถ้าวันต้องตายสวัสดีปันปันสวัสดีค่ะเห็นมันมาตั้งแต่แบบใช่เราเรียนคณะเดียวกันไงตั้งแต่เด็กๆเลยไม่เห็นก่อนหน้านั้นอีกตั้งแต่เธอแบบเป็นแบบรักดาแลนอะไรอย่างเงี้ยตลอดเอาวันนี้เราจะเมาชีวิตปันแต่เอาอินโทรก่อนนิดนึงโอเคปกติเวลาคนพูดว่าเฮ้ยปันปันเป็นคนอย่างไรเราอยากบอกเขาว่าเราเป็นคนยังไงเราชื่อปันปันเราเป็นคนเรามาจากกรุงเทพนะ born and raised in Bangkok นะใช้ชีวิตง่ายๆอยู่ง่ายๆเป็นคนตลกค่ะเป็นคนตลกใช่ใช่เขาบอกว่าเอ้ยได้ข่าวคุณเป็นนักแสดงที่ดังมากเลยนี่ครับใช่ไหมครับไม่ใช่ผิดคนหน้าคล้ายเฉยๆเพราะเราไม่อยากให้เขาtreatเราเหมือนเป็นดาราใช่เราอยากเป็นคนปกติในสายตาคนอื่น28 ปีของปันปันเป็นยังไงคะถ้าใกล้28แล้วเหรอก็น่าจะเป็นช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นช่วงที่ค้นหาตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เริ่มมีคำตอบของตัวเองได้มากขึ้นแล้วคำตอบที่มากขึ้นมันได้ความประมาณไหนบ้างเราเริ่มรู้จุดยืนตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบอะไรชอบทำอะไรชอบแฮงเอาท์กับคนแบบไหนแล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบ say no to คนมากขึ้นอยากจะ spend time กับคนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยแล้วมัน positive มากขึ้นเราจะตัดคนท็อกซิกออกจากชีวิตได้ง่ายขึ้นมากเลยช่วงนี้ปันดูโตขึ้นจริงปันโตขึ้นชัดเจนมากไม่ใช่อินเนอร์นิดหนึ่งเหมือนเรียนรู้ตัวเองมากขึ้นนะคะช่วงนี้ใช่โอเคฉันรู้สึกว่าใน3คนนี้จะสนุกแน่นอนงั้นตอนนี้ก็ขอยินดีต้อนรับคุณปันปันนะคะเข้าสู่ลาซัปเปอร์มื้อสุดท้ายก่อนตายอย่างเป็นทางการนะคะเรามาเริ่มเซสชั่นกันเลยให้เลือก1 รูปที่จะกระโดดกลับไปณเวลานั้นรู้สึกว่าตัวเองอยากย้อนกลับไปที่รูปไหนรูปนี้รูปที่2ใช่ค่ะรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นน่าจะอายุแบบเด็กๆ5-6 ขวบอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเท่าไหร่แต่ว่าเป็นช่วงที่เราเหมือนกับว่าได้เป็นตัวเราที่อยากเป็นอยู่ในจุดที่เราทำอะไรก็ได้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าวงการหรือว่าเริ่มมีชื่อเสียงพอเราเริ่มมีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรอ่ะเราอยู่ในสายตาของคนแต่จริงๆแล้วเราก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่โตขึ้นมาแล้วมันต้องใช้ชีวิตนึกออกไหมเป็นอีกโมเมนต์นึงที่คิดว่าถ้ากลับไปอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบตอนเด็กฉันชอบเธอตอนนี้มากเลยแบบพูดจริงโอเคยินดีต้อนรับสู่คนแรกเดี๋ยวเชิญพี่ดีมค่ะเมื่อกี้คุยเล่นกันไปบอกว่าเธอเป็นคน extrovert 85%ใช่ขยายความหน่อยมันคือยังไงเราชาร์จพลังด้วยการเจอผู้คนเหรอมันก็จะมีช่วงที่เราอยากอยู่บ้านคนเดียวง่อยๆนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะถ้าไปเจอผู้คนแล้ว energy มัน positive มากจะรู้สึก recharge มากจะไม่เหนื่อยคือถ้าทำงานมาเหนื่อยต้องออกไปเจอผู้คนแล้วเราจะรู้สึกไม่แต่ถ้าทำงานเหนื่อยแล้วร่างกายเหนื่อยแล้วเราแบบเหมือนเจอคนเราชาร์จพลังมาพอแล้วอะอยากกลับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเย็นนี้มีเพื่อนเขานัดกันแล้วแบบเหนื่อยแค่ไหนแต่รู้สึกว่าไปก็ได้อยากไปถึงเราจะไม่อยากไปแต่พอไปถึงแล้วว่าเจอทุกคนแล้วทุกมันแฮปปี้อ่ะเราจะกลับบ้านแล้วแบบนอนน้อยก็จริงกินเยอะก็จริงแต่แฮปปี้ฟูลฟิลเป็นคนชาร์จพลังจากคนรอบข้างมากๆย้อนเวลากลับไปรู้สึกว่าจำโมเมนต์ของรูปไหนได้บ้างไหม IPP นี่คืออนุบาล3เด็กมากใช่รูป2น่าจะเป็นช่วงที่ถ่ายละดาแลนด์มั้งประมาณ13ที่แบบช่วงที่แบบโดนบังคับตัดผมมามั้งตอนนั้นอะใช่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นจำได้ถ่ายโฆษณาโฟร์โมดมั้งฟิลนั้นถ่ายโฆษณาแล้วก็ติดอันนั้นติดผมม้าปลอมนี่คือผมม้าปลอมอันนี้ผมม้าปลอมอันนี้ผมม้าจริงอันนี้ผมม้าจริงทำผมม้าขึ้นใจมากเพราะว่าชอบมีคนบังคับให้ปันตัดผมม้าตอนเด็กๆเราจริงๆเราอยากหลักตัดปะไม่ชอบจริงๆเป็นคนขี้รำคาญมากเป็นคนขี้ร้อนมากแล้วถ้ามีอะไรมาแปะหน้าจะรำคาญแต่เรายอมตอนนั้นก็คือต้องทำไงเขาบอกต้องตัดเราก็ต้องตัดมันเราเซโนทูใครไม่ได้อยู่แล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กไงคะเธอทำงานตั้งแต่แบบเด็กกันเนาะเริ่มเข้าวงการครั้งแรกมันอายุเท่าไหร่ประมาณจำได้เลยว่าประมาณ4 ขวบค่ะคือสมัยก่อนมันจะมีพวกสเกลโมเดลลิ่งไปตามโรงเรียนอนุบาลตามโรงเรียนประถมอะไรเงี้ยแบบแมวมองเป็นแมวมองใช่เพราะเราไม่มีโซเชียลมีเดียไงเขาก็ต้องไปเดินสเกลเด็กแล้วก็เอาเด็กเข้าไปโมเดลลิ่งถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยมาเจอปันที่โรงเรียนอนุบาลแถวบ้านแล้วก็จับไปถ่ายโฆษณา
แล้วก็กลายเป็นว่า ทำงาน เราก็ไปอยู่โมเดลลิ่งก็ทุกวันตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็ต้องไปแคสงาน ทุกวันอยู่เหม่งจ่ายทุกวัน แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเด็กเราแบบแฮปปี้ไหม คือตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ไงเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องไปเหมือนไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บตอนเย็นไปแคสงาน แล้วก็ยิงยาวมาเลยจนเขาให้ไปแคสหนัง แล้วก็ได้เล่นเรื่องอาดาแลนก็ไปแคสหมดทุกอย่าง แล้วตอนเด็กๆรู้สึกว่าได้ใช้เวลากับที่บ้านเยอะไหม อุ้ยน้อยมาก เพราะว่าสมัยก่อนพ่อแม่ก็จะทำงานตลอดใช่ไหมคะปันก็จะใช้ชีวิตอยู่กับพี่เลี้ยงไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็รอรับแล้วตอนเย็นก็ไปกับเรา แล้วเวลาเราแบบอยากได้อะไร เราบอกใคร ถ้าเรื่องอยากได้ของอยากได้อะไรก็บอกพ่อแม่นะคะ ซึ่งได้ทุกอย่างนะ แต่ว่าสปอยเวอร์ชันทำงานไงหมายถึงว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเราไปทำงานไงพี่ลองคิดภาพดิเรามีเด็กคนหนึ่งอายุ6 ขวบมางอแงงอแงงอแงอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องตามใจมันปะไม่งั้นมันก็ไม่ทำงานไม่เสร็จกลับ เข้า บ้าน ใจ ไม่ กัน ได้ แล้วก็ต้องสปอยมาหน่อย ใช่ก็กลายเป็นว่าทุกคนก็ต้องสปอยไปนิดนึงน้องอยากได้อะไร ร้อนไหมอยากกินอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ในความทรงจ อืม ำมันมีคนที่ดุเราครั้งแรกเรารู้สึกว่าเชี่ยไม่ชินแล้วก็รู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา จำไม่ได้ว่าใครอะไรยังไงนะแต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุการณ์เหมือนกันที่แบบที่เราโดนดุอะไม่ยอมทำงองแงดื้อมันก็ต้องมีพ่วงกับหรือใครบางคนที่ว้าขึ้นมาแล้วแบบอีเด็กคนนี้ต้องได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ปันอาจจะงองแงในช่วงที่ไม่ได้แอคชั่นปุ๊บมึงเล่นได้หมด เราเป็นเด็กแบบมีพรสวรรค์นิดนึง ไม่ใช่พรสวรรค์แต่ต้องได้ เอาต้องได้ก็คือต้องได้ ต้องใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคัดปุ๊บอาจจะแบบมีงองแงมีอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเลยเท่าไหร่แต่ว่าเด็กๆเลยนะที่กองถ่ายโฆษณาเขาจะเรียกปันว่าอีเด็กเป็ดแล้วอีเนี่ยจะได้งานเยอะมาก เพราะอะไร แต่ ก็ ไม่ ไม่ รู้ รู้ ไม่เด็กเป็ดเพราะว่าเราซนเราสปอย มันซนหมายถึงเป็นเด็กซนเด็กดื้อค่ะไม่ได้เป็นเด็กแบบนั่งเรียบร้อยแบบวิ่งกระจงตลอด แต่ถ้า เวล สมมติว่าเวลาที่แอคชั่นปุ๊บเราจะอยู่ตรง อยู่ นั้น ใช่อยู่เราก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ได้ใช้ชีวิตในการทำงานค่อนข้างเยอะแล้วที่โรงเรียนเรามีได้เล่นกับเพื่อนแบบใช้ชีวิตปกติบ้างไหม กลายเป็นว่าปันย้ายโรงเรียนออกจากเนี่ยสาธิตเกษตรตอนเกรด8ใช่ไหมคะม2ซึ่งก็ถือว่าเราต้องบอนกับเพื่อนประมาณนึงนะแต่พอย้ายโรงเรียนปุ๊บอะกลายเป็นว่าไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเก่าเลยเพราะเด็กๆอะโดนบูลลี่ด้วยมั้งไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้บูล แต่ตอน ลี่ นั้น ชอบ เรา โดน ยัง บู ไม่ ล ได้เป็น ลี่ ดา อะ ราด้วย ก็เป็นโฆษณานิดๆหน่อยๆตุ้งจิ้งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอะค่ะฮอร์โมนก็เลยกลายเป็นเด็กโดนบูลลี่ไงเพราะชีวิตจริงอะเพราะชีวิตจริงตอนนั้นที่พี่โยงเรียกเข้าไปคุยว่าชีวิตเป็นไงเพราะหนูชอบโดนเพื่อนบูลลี่ คุยกับพี่ยง ใช่ก็คือเรื่องจริงชีวิตเลยโดนดักตบนี่คือเรื่องจริงจริงๆแล้วเป็นคนไม่สู้คนเลย ไม่เคยตบตีใครไม่เคยมีปัญหากับใครเลย คือลุกข้างนอกชอบบอกว่าเราแรงใช่ป่ะแต่จริงๆนี่คือห่างไกลความแรงมาถ้าคนที่ใกล้ๆตัวจริงๆจะรู้เลยว่าอีปันคือไม่มีอะไรเลย ไม่สู้ใครไม่มีดราม่าลูกอย่ายุ่งกับฉันอะไร ตลก เลย ตลกโกโก้ ใช่แต่เราจะเป็นคนพูดแรงพูดตรงพูดออกข่าวเป็นอย่างนั้นแต่ตัวจริงเราไม่ได้เป็นแบบนั้น อันนี้ พี่กิ๊บพี่ไมค์ พี่กิฟซี่กับพี่ไมค์ ใช่ใช่ ฉันว่า ใช่ รู้คือเธอเป็นเดอะแก๊งเหรอ3 คน ใช่สนิทกันมากมีช่วงนึงว่าแบบ3-4 ปีที่แล้วคือจะแฮงเอาท์กันตลอดเลยปันสนิทกับพี่ไมค์ตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่แบบปันอายุประมาณ18อะไรอย่างเงี้ยเจอพี่ไมค์รู้สึกว่านางเป็นคนน่ารักมาก คือพี่กิฟก็เป็นคนน่ารักมากอีกคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน เป็นคนเพื่อนเยอะเขาจะเป็นคนชัดเจนมากว่าเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร แสดงว่าเธอคบคนโตกว่า ส่วนให เย ญ่ อะเนาะ ส่วนใหญ่ ตั้งแต่เด็กเพื่อนทุกคนทุกวันนี้ถ้ากลับมานับดูว่าโตกับเราหมดเลย4 ปี5 ปี นี่ อ่า รูปครอบครัว เรียนจบ ที่บ้า เรียนจบ จริงๆปันสนิทกับใครสุดในบ้านใช่คุณพ่อปะ สนิทหมดเลยนะพี่ชายก็สนิทมาก เท่ากัน ใช่ค่ะแม่ก็สนิทพี่สาวก็โอเค ถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรารู้สึกว่าเราจะแบบเข้าหาใครก่อนคนแรก ปัญหาอะไร สมมติเป็นเรื่องความรัก เรื่องความรักเหรอ แบบ แม่ มีปัญหาเข้าหาแม่ แม่นะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนมีตาทิพย์เป็นกันไหม คือหมันถือว่าจะ รู้ ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน คือตอนนี้รู้เลยว่าแม่พูดอะไรจริงทุกอย่างเลยอะ เฮ้ย ถ้าเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องผู้ชายนะ อืม เหมือนเขาผ่านมาก่อนอะแล้วเขาเห็นแล้วเขารู้อะจง เขารู้จักเราเขารู้จัก เขารู้จัก เราแหละ เราเจอกันบ่อยไหมทางครอบครัว เป็น occasion มากกว่าค่ะเพราะทุกคนแยกออกมาอยู่กันเองหมดแต่คุยกันตลอดกรุ๊ปจะแบบ จะคุยใน very กรุ๊ป active ใช่ค่ะ แล้วถ้าความรักในเชิงที่เป็นความรัก อืม ณปัจจุบันปันมองเรื่องนี้ยังไง เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ หลังจากที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปคบมานานมากคบแต่เด็กจนโตคบแต่20จน27อะต้นปีที่แล้วเนี่ยที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่ารอด เพราะไม่งั้นปีนี้ต้องแต่งงานละ ปีแล้วขอแต่งงาน มีแพลนไว้ มีแผนไว้ว่าปีที่แล้วขอแล้วก็ปีนี้ปลายปีหรืออาจจะแต่งงาน เพราะมันนานแล้วไงคะใช่ไหมมันก็อาจจะถึงจุดที่แบบพ่อแม่ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยต้องแต่งแล้ว แต่พอเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องแต่งงานแล้วเหรอ
มันใช่เหรอวะเราก็เลยเหมือนเริ่มมีแบบเอ๊ะมีดาวนู่นนี่นั่นนี่ขึ้นมาอะไรเงี้ยคือพี่เขาดีทุกอย่างเขาเช็คบล็อกทุกอย่างคือแบบเพอร์เฟกต์กายคนที่เราอยากเป็นพ่อของลูกทุกอย่างคือมันใช่หมดแล้วแต่ว่าเราเองที่เรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมเรารู้สึกว่าเรายังอยากไปใช้ชีวิตหรือว่าเรายังอยากค้นหาตัวเองมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะพอมีคนคนหนึ่งอยู่ข้างๆเรามาตลอดเขาจะคอยตบซ้ายตบขวาเราทุกอย่างใช่ไหมคะหมายถึงว่าด้วยความที่เขาโตอ่ะเขาไม่ได้ห้ามอะไรไปเลยนะมันจะไปเที่ยวไปไหนกับเพื่อนทำเลยแต่เขาจะเหมือนกับเตือนอยู่ห่างๆแต่บางทีพอมันเตือนบ่อยมันเคาะไปเคาะมาบางทีเราฟังเขาทุกอย่างกันเพราะว่าเราไม่มีความคิดของตัวเองเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีสังคมตัวเองเท่าไหร่ แล้วปั้นเสียดาย relationship มั้ยคะเพราะว่าเหมือนจากที่ฟังมันแบบเขาเพิ่งเขาดีกับเรามากอะเช็คบอกทุกอย่างแล้วแบบวันหนึ่งมันต้องเลือก คือมันไม่ได้จะเลิกรอบแรกมันจะเลิกมาหลายปีแล้ว แต่เราแค่รู้สึกว่าพอมันเป็นกรอบสังคมอะว่าเพื่อนทุกคนบอกว่าคนนี้ดีมากแล้วแกแบบดีมากไม่มึงมาหาใครดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะเว้ยพาคนนี้ไปชีวิตมึงจบ ซึ่งเราก็เห็นด้วย เพราะเราก็เห็นกับตาว่าเขาไม่เจ้าชู้เขาไม่ก็ดีทุกอย่างอะแต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรายังอยากออกมาจากตรงนั้น if it's the right person at the wrong time it's still the wrong person ใช่ไหม ใช่ คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเราคบเขาตั้งแต่เราเด็ก ถ้าเกิดเราคบเขาตอนอายุเท่านี้อาจจะโอ้โหปีเดียวแต่งอาจจะเป็นไปได้ แต่พอมันยิงยาวมากแล้วมันก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตหรือเปล่า หรือว่าเรายังไม่ได้ไปไหนที่เราอยากไปเจอใครที่เราอยากเจอ ซึ่งปันก็คุยกับเขานะเขาบอกว่าพี่ก็ไม่เคยห้ามอะไรปันนี่ปันอยากไปเที่ยวกับเพื่อนปันอยากทำอะไร พี่ก็ให้ฟรีดอมปันทุกอย่าง แล้วก็ว่ะ แล้วเพราะอะไรวะ เพราะอะไรวะ แต่สุดท้ายอ่ะมันน่าจะเป็น value ของคนที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน หมายถึงว่าสมมติว่าเรา value สิ่งนี้มาก แต่เขาดันเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบไร้สาระเด็ก แต่เขา value family ทุกอย่าง value relationship value การงาน เขารู้สึกว่าชีวิตอะมีอะไรมากกว่าความสนุกที่ปันชอบเยอะเลยนะ มันสเกลมันไม่บาลานซ์อะแล้วมันเป็นอย่างนี้มา 7 ปีอะปันว่าอายุก็มีผลมากเหมือนกัน เพราะมันห่างกัน15 ปีอะมันเยอะมากนะ เราคบเขาเรา 20 เขา 34 ก็ชัวร์เขาก็เข้าใจจับมือเช็คแฮนด์วันฮักจบ ก็คือจบกันด้วยดีหมด ได้ดีมากก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้หมดทุกคน ได้มันก็เป็น relationship ที่เหมือนเป็นพี่ดีมากถือว่าจบดีมาก no drama เลยค่ะ I love อีกฝาหนึ่งค่ะปันเปิดได้เลย โอเคฮอร์โมน ใช่ อันนี้จะเป็นแบบว่า ชี ชี วิ วิ ต ต พันเรื่องงานใช่ไหม ชายการทำงาน ค่ะ ในวงการบันเทิง เลือกมา1 รูป ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ อันนี้นะคะ เพราะว่ารวม อันนี้ ทุกอย่างรวมห รวม ลายๆอย่าง ใช่ มีอันไหนที่รู้สึกเป็นพิเศษไหม น่าจะเป็น Head Love นะคะ ตอนนั้นอายุ 18จำได้เลยถ่ายตอนปี 1 มหาลัยมั้ง แล้วก็แบบเป็นช่วงแบบที่เราแบบซ่ามากแบบเป็นเด็กแสบแบบเป็นช่วงแบบเข้ามหาลัยใหม่ๆอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวในชีวิตเท่าไหร่ช่วงนั้นเรียกว่าแสบมากจริง คือปันเลือกรูปนี้เพอรู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นอะมันแบบมีหลายอย่าง ที่เรากำลังแบบได้ใช้ชีวิตจริงๆ ใช่เกี่ยวจริงๆแล้วก็ทำงานด้วยเรียนด้วย อะไรเยอะไปหมดเลยช่วงนั้น เราอยู่วงการมากี่ปีนะตั้งแต่ถ้าเกิดว่านับ4 ขวบนี่คือกี่ปี 24 ปี 23 นี่คือ 24 ปีในวงการบันเทิงคุณน้า คุณน้าเลยแม่ คุณน้านานมาก นานมาก มีจุดไหนที่รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วบ้างไหม ยังรู้สึกว่าไป ไปได้ ได้อีก อีก เรื่อยๆใช่คือตอนนั้นน่ะมันเป็นวัยเด็กก็จริงผลงานเยอะนู่นนี่นั่นเยอะก็จริงแต่ว่าเรายังค้นหาตัวเองไม่เจออะมันทำทุกอย่างไปเพราะว่าเป็นบทมาแล้วก็ทุกอย่างทุกคนบอกให้ปันทำแบบนั้น แต่ปันไม่ได้รู้จักตัวเองจริงๆว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรแต่ว่าถ้าซึ่งเป็นในวัยเนี่ยเรารู้แล้วไงว่า เราเป็นคนแบบนี้ แล้วอนาคตเราเห็นตัวเองเป็นยังไงทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีภาพมันชัดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเซสชั่นต่อไปกั โอเค เมนคอร์ส โอเค ค่ะ ต่อไปเป็นเมนูของปันคือจริงๆรายการให้โจทย์แบบว่าแบบให้ปันเลือก1 เมนู ถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วจะกินอะไรเป็นเมนูสุดท้ายแล้วเธอเลือก เธอแต่งเนื้อใช่ไหม เพราะอะไรอ่ะ ฉันเห็นหน้าเลยฉันรู้สึกว่าดูไม่กินอะไรหนัก ดูเรื่องเป็นอะไร ๆคือดูที่กินหลายๆแบบสปาเกตตี้หรือว่าอันนี้มันดูแบบเนื้อนึกออกไหม โอ้โหนี่กินเนื้อได้เป็นโลใช่ปะ คือชอบกินเนื้อมาก คือกินเนื้อสั่งที่500 กรัมกินหมดเลยอะเนี่ยหลังๆมากินเนื้อทุกวัน จริงปะ ทุกวันเอนจอยมากกินได้ทุกวัน แสดงว่าที่เลือกอันเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษคือแค่ชอบใช่ปะ ชอบมาก เธอกินอะไรมีเดียมแรร์ ปกติกินแบบไหน หรือเวล มีเรื่องหนึ่งอะ มีเดียม มีเดียมแล้วเธอซีเรียสกับการที่แบบเป็นนักแสดงแล้วพอ enjoy eating แล้วแบบกูต้องควบคุมน้ำหนัก โดนล้อตลอดเลยที่กองอะ ว่า กินเยอะ แต่ปันเป็นคนเลือกกินประมาณนึงหมายถึงว่า ถ้าคนรอบๆตัวจะรู้สึกว่าอีนี่กินคลีนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เป็นคนชอบกินแบบนี้ แต่กินปริมาณเยอะ โอเค แล้วก็เป็นคนที่แอคทีฟเป็นคนแบบขยับตัวเยอะแอคทีฟตึ๊ดออกกำลังกายนู่นนี่นั่นตลอดมันก็อาจจะช่วยบาลานซ์ตรงนี้ไปได้อะไรเงี้ย โอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันดีกว่า โอเค มันมี attitude ยังไงกับคำว่าแบบความตายเพราะจริงๆมนุษย์เราเกิดมาก็ต้องตายวันหนึ่งอะไรเงี้ยเห็นมันไกลตัวหรือใกล้ตัวแค่ไหน รู้สึกว่าไกลตัวเพราะว่าเราอายุน้อยอยู่ แต่ถ้าในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของแบบเฮ้ยวันหนึงจะรถชนวันหนึงจะเกิดอะไรขึ้นไหมอ่ะมีขึ้นมาในหัวอยู่แล้วแล้วก็เลยจะรู้สึกว่าเราอยากจะใช้ชีวิตทุกวันให้มันมีค่าของเราไม่อยากจะแบบหายใจทิ้งไปวันๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตคุ้มปะ คุ้มมาก คุ้มเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน คือเป็นคนใช้ชีวิตสุดประมาณหนึ่งนึกออกไหมคะเพื่อนก็สู้ตายเที่ยวก็สู้ตายเหล้าก็กินสู้ตายคือสู้ตายทุกอย่างอ่ะใช้ชีวิตคุ้มมาก สมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายจริงๆแล้วพรุ่งนี้ต้องไปอ่ะมันรู้สึกว่าเสียดายอะไรปะมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าแบบจริงๆกูตายได้เลยนะ อุ้ยเยอะแยะเลย เสียดาย ยังไม่แก่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งยังรู้สึกว่าชีวิตยังต้องเจออะไรอีกเยอะ ยังไม่เจอรักแท้เลยแม่ ขอเจอรักแท้ก่อนตายได้ไหมอ่ะขอไปหาเพื่อนที่สนิทที่สุดที่ฮ่องกงก่อนได้ไหมขอกลับไปกินข้าวกับพ่อแม่ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลยค่ะ มีคนใกล้ชิดที่เสียชีวิต หรือเพื่อนที่แบบเกิดอุบัติเหตุหรือญาติสนิทหรือว่าจริงๆมันยังไม่เคยมีการสูญเสียนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้น น้อยยังเลยค่ะ งานศพคนใกล้ตัวที่สุดที่ไปก็คืออาม่า อืม เมื่อปลายปีที่แล้ว แต่อาม่าตายแบบอายุเยอะอะร้อยกว่าปีอะคือเหมือนเขา103อะคือเหมือนเขาแบบงานศพก็คือแบบใส่ชุดสีแดงกันอะเหมือนเป็นกลายเป็นงานเลี้ยงแล้วพ่อคนอายุเกิน100 ปีใช่ไหมคะ มันคือเชอร์วิสแล้วมันคือแบบเขาได้ ใช่เหมือนเขาหลับแล้วเขาก็หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยว่าอยู่ทะเลกับเพื่อนๆอยู่กับพวกพี่ไม้นี่แหละอยู่4พันวากันแล้วแม่โทรมาบอกอาม่าเสร็จแล้วนี่ก็นั่งกินข้าวอยู่ร้องไห้เพื่อนทุกคนก็เดินมาโอ้เหมือนในหนังเลยนะใจหนึงก็วาบเหมือนกันแต่อีกใจหนึงก็รู้สึกว่าโล่งใจดีที่แบบแบบอาม่าไปสบายแล้วนะ แล้วเขาไปสบายแบบเขาไปอ่ะ อยากรู้ว่าเราปั่นกลัวปะเพราะตอนนี้มึงดูเป็นคนที่แบบว่าเชื่อยังอย่าพึ่งนะเพราะว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำเรา มันมีแบบนอนอยู่แล้วแบบเชื่อกลัวไม่อยากให้พ่อแม่ตายไม่อยากให้ตัวเองตายไม่อยากให้เพื่อนตายกลัวปะกลัวความตายไหม กลัว ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีพ่ออ่ะโห my world would collapse in pieces หมายถึงว่าเขาคือจุดที่แบบทำให้เรายังอยากใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยยังอยากให้เขาเห็นความสำเร็จของเรา ยังอยากให้เขาเห็นว่าเรามีความสุข คือพ่อเขาไม่ต้องการอะไรจากเราแล้วล่ะ คืออยากให้เขาสุขภาพดี อยากให้เขาดูแลตัวเอง แต่ก็อีกใจหนึงก็อยากให้เขามีความสุข พ่อจะพูดตลอดเลยว่าแบบโยโล่มันปั่นโยโล่ ใช้ชีวิตไปเลย เอาให้มีความสุข เอาให้แบบตายเราไม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ย พ่อตายตอนนี้ไม่ได้ เป็นลม ไม่พร้อม ไม่พร้อม อะไรวะที่ทำให้ปันรู้สึกว่าฉันรู้จักตัวเองมากขึ้นในวันนี้ โตขึ้นด้วยแหละ พอโตขึ้นเลิกกับแฟนหนูว่ามีผลใหญ่มากเหมือนกันที่จากวันหนึ่งที่แบบ มีเขามาตลอดในชีวิต มีคนให้โทรหาแบบมีปัญหาโน่นนี่นั่นโทรหากลายเป็นว่าเขาไม่อยู่แล้วนะสุดท้ายแล้วอะมันก็คือตัวเราคนเดียวเราจะไปพึ่งชีวิตเรากับคนอื่นไม่ได้ เอางี้ผ่านมาทุกดราม่าแล้วสำหรับตีนะแต่ว่าแบบเป็นคนที่แบบไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร จะเจอดราม่าแบบไหนจะเจอเรื่องราวอะไรมากมายมึงก็กลับมาได้เป็นแมว9 ชีวิต ของวงการบันเทิงไทย อะไรที่คิดว่าพาเรากลับมาได้วะ ปานว่ามันคือความจริงใจที่เรามีให้กับตัวเองกับคนรอบๆจากมิสเทคที่เราเคยใช้มาตอนเด็กๆอ่ะก็ฉันทำผิดจริงๆนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าฉันก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่โตขึ้นมาแต่ดันโตมาในสปอตไลท์ที่ทุกคนมีคนจับจ้องอ่ะคือทุกคนต้องเคยผ่านเรื่องแย่ๆมาหรือโซเชียลมีเดียดาบสองคมมากๆลงอะไรไปต้องคิดหน้าคิดหลังอย่าลงอะไรเลอะเทอะเพราะว่าทุกคนพร้อมที่จะโจมตีเราไงไม่ใช่ทุกคนที่รักเราไม่ใช่ทุกคนที่หวังดีกับเรา มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติแล้วเหมือนกลายเป็นคนที่มีอิมมูนิตี้ในจุดนี้มากๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือปันว่าปันมีซัพพอร์ตจากเพื่อนที่ดีพ่อแม่ที่ดีแล้วคนรอบๆตัวเราเป็นคนแบบจริงใจกับคนแล้วเราก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครอ่ะแล้วเราก็ยอมรับจริงๆนะว่าถ้าทำผิดก็คือโอเคขอโทษจบ อยากรู้ว่าเรามีอะไรที่ผ่านมาแล้วแบบเสียใจที่สุดในชีวิตเลยปะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราทำไปตอนเด็กๆแหละข่าวอะไรเล่าที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบถ้ามองย้อนกลับไปได้ ก็มีพี่ที่ GDH เคยพูดกับพี่วันเคยพูดกับปันเลยตอนนั้นน่ะเขาบอกเลยว่าปันนะมีลอตเตอรี่เบอร์ 1อยู่ในมือแต่หนูฉีกมันทิ้งไปเรื่อยๆหนูไม่เอาไปขึ้นรางวัลอะเพราะอะไรคือมันเด็กๆเราแบบติดเที่ยวติดสนุกยังอยากใช้ชีวิตด้วยความที่เด็กๆเราไม่ได้ใช้ชีวิตป .6 ม .1 เพื่อนทุกคนไปเดินสยามกันตอนเย็นอยากไปแคสงานนึกออกไหมไปไม่ได้กลายเป็นว่าแบบมันเหมือนเด็กเก็บกดคนหนึ่งที่แบบ
พอวันหนึ่งอะได้ออกไปเที่ยวแล้วอะมันกลายเป็นเด็กมันสนุกมันใจแตกอะใช่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเรามีอะไรอยู่ในกำมือเรามีชื่อเสียงเราดังแล้วนะ เราไม่รู้ตัวว่าเราดังอะเด็กๆ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็แค่งานไปวันๆถ่ายงานไปวันๆฉันทำตามที่ทุกคนสั่งขอทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้ไหมขอไปเที่ยวขอไปแฮปฟันขอไปสนุกไม่ได้ไหมแต่ไปไม่ได้เพราะว่ากลายเป็นดังแล้วเป็นสปอตไลท์แล้วเราไม่รู้ตัว ปันเคยดีไซน์ปะอายุประมาณไหนงานแต่งงานศพต้องเป็นยังไง ยังคิดไปไม่ไกลขนาดนั้นเลยอะเป็นคนใช้ชีวิต day by day มากเลยอะแต่คิดแต่งานแต่งนะ งานแต่งคิดแต่งงาน โอ้โหเห็นภาพงานแต่งในฝันของปันสุธาตาเหรอคะ อันแรกก็ต้องเป็นปกติอยู่แล้ว แต่งแบบพ่อแม่เป็นเกียรติให้กับพ่อแม่อยู่ใน traditional ballroom ของไทย อีกรอบนึงก็ต้องเป็นเพื่อนทางนั้นเพื่อนจริงๆ ที่แบบมาแฮปปี้กับเรามา congratulate เราเป็นคนที่รักเราหวังดีกับเราจริงๆอะไรเงี้ยคิด งานศพ งานศพไม่เคยคิดเลยอะแต่คิดว่าเพื่อนๆก็คงเสียใจอะไม่ได้หวังจะให้ทุกคนแบบว่ามางานศพแบบลื่นเริงทุกคนก็ต้องเศร้าอยู่แล้ว มางานศพแล้วก็ ไม่ได้อยากสปอยได้ใครต้องมายิ้มใช่ไหม แล้วถ้าเราตายเราก็คงเศร้าเหมือนกัน มันดูไม่พร้อมตายจริง ไม่พร้อมตายอะไม่เคยคิดเลยอะแต่ก็คิดว่าทุกคนต้องเศร้าแหละ ทุกคนคงเศร้าแล้วก็คงมีเพื่อนมามากมาย สมมตินะว่าปันเลือกได้ อืม อายุประมาณไหนที่ perfect dying AI ทำให้เราอยู่ได้ถึง 200 ปีนะคะ จะอยู่ถึง200 ปีหรอถ้าเธออยู่ได้ ถ้าอยู่ จริงๆ แบ แล้ บ วอยากรู้ว่าถ้าเธออยู่ได้ถึง200 ปีจะอยู่ ถ้า ปะ อยู่แบบ100ในอนาคตเราอาจจะยังเฮลตี้อยู่เดินได้ มีชีวิตโอเคอยู่ก็อยู่ได้นะ อยู่กับคนที่เรารักเจอลูกหลานเจออะไร จริงๆมันก็ not a bad idea ใช่ งานก่อนที่จะไปขอถัดไปเต้ขอชิมหน่อย ว่าอาหารที่ปันชอบเนี่ยมันเป็นยังไงแต่จริงๆ ผู้หญิงทุกคนจะแบบโอ๊ยกินเนื้อเลยมาเลย อร่อยอยู่นะ ได้อยู่ รายการเราก็เลิศอยู่นะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกับก้อยคอร์สสุดท้ายค่ะ มาปันเซสชั่น ค่ะ สุดท้าย โอเคค่ะ เชิญเปิดได้เลยค่ะ ผมสวย เคยมีโมเมนต์ที่เหมือนแบบในหนังในซีรีส์ในละครที่เราตายปะเหมือนมี เหมือนจะ ปะ เคยมีนะเคย แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ ชิล รู้สึกแบบก็ละครอะไรอย่างเงี้ย ละคร แต่ว่าเขาก็จะมีการให้เราไปไหว้บนแก้อะไรนิดนึงก่อนที่จะมีรูปเลยนะ เราก็ทำตามที่เขาทำ แต่อยากให้ปันลองกระโจนจินตนาการให้พี่นิดนึง ว่าถ้ามันเป็นวันนี้นี่แหละ มันคือวันนี้เลย ที่มันจะเป็นวันสุดท้าย อืม พี่อยากรู้ว่า ปันเห็นใครบ้าง โอ้โหแน่ๆเลยก็คือพ่อแม่ อือฮึ พี่ อือฮึ ๆ2 คน แล้วก็อาจจะแบบผู้จัดการ คนที่เรารู้สึกว่าอยู่รอบๆตัวเราแล้วก็หวังดีกับเราเพื่อน 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเลือกพูดกับคนได้แค่3 คน จะเลือกพูดกับใครบ้าง ก็พ่อแม่ แล้วก็คุณย่า คิดว่าจะพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณย่า กับพ่อก็คงแบบขอบคุณเขามากที่ทำให้เราเกิดมามีทุกวันนี้ เพราะว่าเอาจริงนะ พ่อปันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมเราจ๋าๆเหมือนกันเป็นคนสนุกสนาน แล้วเราก็รู้ว่าเขารักเรามากๆแบบมากๆอะไรเงี้ยไม่เคยต้องการอะไรเลยต้องการแค่ว่าอยากเห็นปันมีความสุข อยากเห็นปันมีชีวิตที่ดีเหมือนเจ้าหญิง คือเขาอยากให้ปันเป็นเจ้าหญิงอะแบบมีความสุขกับชีวิต มีทุกอย่างที่อยากได้มีความสุขกับทุกๆอย่างอะไรเงี้ย ก็คงขอบคุณเขามากๆที่เขาซัพพอร์ตเรามาตลอดแล้วก็เลือกที่จะเข้าใจเรามากๆ ตั้งแต่เด็กเลย พ่อเป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุด คุณ ส่วน แม่ คุณแม่ ก็คงจะบอกแม่ว่ารักแม่มากรักมากถึงเราจะแบบไม่ค่อยสเปนไทม์กับเขาก็จริง ไม่บอกรักไม่กล้าล้างเท้าเขินไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็รู้ว่าเรารักแม่มากๆ ก็คือเดี๋ยวนี้พอโตมาก็จะพยายามโทรหาแม่บ่อยๆเพราะรู้สึกว่าเอ้ยแม่จะเหงาหรือเปล่า พยายามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่ก็เป็นอีกคนที่ก็เข้าใจเรามากๆเหมือนกัน เขาอาจจะมีความแบบความผู้หญิงอะจู้จี้แต่สุดท้ายแล้วอะแม่ก็เป็นคนที่อุ้มท้องเรามา หวังแต่สิ่งดีๆให้กับเรา คุณย่าคือพ่อแม่ของพ่อ แม่ของพ่อ เนาะคือเหมือนกับว่าตอนเด็กๆอะคุณย่าก็จะอยู่กับปันกับปองกับแปมค่อนข้างบ่อย แล้วก็เป็นอีกคนที่ positive มากๆเลี้ยงเรามาแบบให้เราใช้ชีวิตแบบกะกันอยากกินอะไรกินอยากทำอะไรทำเขาเป็นคนมีความสุขกับชีวิตแล้วเขาเป็นคนไม่กลัวตายเลยคุณย่าบอกย่าตายวันนี้ก็ตายเลยทำทุกอย่างที่อยากทำแล้ว ใช้ชีวิตที่มีความสุข อยู่กับคนที่มีความสุข แล้วเราอยากจะบอกอะไรเขา ก็รักย่ามากขอบคุณมากที่อยู่ตรงนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่าก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
ถึงเราจะอายุเยอะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะคุณย่า นี่คือเป็นคนไวโพสทีฟดีว่ะฉันชอบอ่ะเป็นคนแบบเนี้ยพลังงานความรักมันเลิศอ่ะ ใช่ คนสุดท้ายแล้วกัน อืม เป็นปันตอนเด็ก อืม ถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่าอันเนี้ยเราใช้ชีวิตมาจนถึง 28เนี่ยนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายเราคิดว่าเราอยากบอกเราในวัยเด็กว่าอะไร อืมสิ่งที่คนอื่นให้ทำอ่ะหรือสิ่งที่ใครบังคับ ให้เราทำในทั้งหมดอ่ะเขาหวังดีกับเราแหละ อยากให้เราทำงานอยากให้เราได้ดีในแบบของเรา อย่าไปถือสาคนที่เคยว่าเรา stay positive รักทุกคนแล้วก็รับแต่วายดีๆเข้ามา คือมันมีสิ่งที่เสียดายแหละ แต่มันมีอะไรที่เราติดใจไหมถ้าวันต้องตายเลย ไม่มีเลยอ่ะ อืม ปันเป็นคนที่ถ้าแบบรู้สึกผิดกับใคร อยากจะขอโทษใคร อยากจะขอบคุณใครโทรไปเลย อืม ถ้ารู้สึกโทรเลยรู้สึกปุ๊บพูดเลยไม่เก็บเลย โอเค ชัดเจน พี่เข้าเซสชันต่อไปเลย เพราะว่ามึงเป็นคนคมมาก อัญเชิญของเลยค่ะ ในคอร์สนี้ง่ายมากๆ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราจริงๆ เขียนอะไรก็ได้ เป็นเหมือนแมสเซจที่จะทิ้งไว้ให้โลกเนี่ย ไม่รู้หรอกใครจะมาอ่าน แต่นี่คือสิ่งที่เราจะเขียนไว้ ก่อนเราตาย อยากจะบอกอะไร ปันใช้เวลากับตัวเองได้เลย อืม คุณสามารถอ่านให้ดิฉันฟังได้หรือไม่ ตอนนี้เขียนว่า life is beautiful people are amazing and love is wonderful so cherish it well เติบโตมาได้อย่างดีคุณจีแอนพี่ชื่นชม เติบโตมาได้อย่างดีแข็งแรงมาก แต่นี่ยังไม่สุดท้าย จริง ค่ะ ๆ แล้วจะมีหนึ่งท่านที่ฝากข้อความมาให้ปันว่าถ้าสมมติวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายก่อนตายจริง ๆ เขาอยากจะบอกอะไรปัน เชิญดูเลยค่ะ วันนี้พ่อได้โจทย์ยากมาก โจทย์บอกว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีปันอยู่แล้ว พ่ออยากจะบอกอะไรปันหรือเปล่า แค่คิดก็เครียดแล้วปวดหัวเพราะว่าไม่เคยคิดว่าปันจะหายไปไหน แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงขึ้นมา ก็ขอให้ปันได้รู้ไว้ว่า พ่อมีเรื่องเป็นร้อยเป็นพันที่อยากจะบอก ปันรู้ไหมว่าปันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตพ่อตั้งแต่วันที่หนูเกิดขึ้นมา เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะ เรากินด้วยกัน เรานอนด้วยกัน เราเที่ยวด้วยกัน เราทุกข์ด้วยกัน เราสุขด้วยกัน เราสนุกด้วยกัน พ่อตอบตัวเองไม่ได้หรอกว่า ถ้าไม่มีปันแล้วพ่อจะทำยังไง ปันจะอยู่ในใจของพ่อเสมอสำหรับพ่อปันไม่มีทางหายไปไหน เราผ่านอะไรต่ออะไรด้วยกันมาเยอะ พ่ออยากบอกปันนะ ว่า พ่อรักหนูมากนะ ถ้าปันจะหายไป พ่ออยากจะขอให้พ่อหายไปแทน แล้วให้ปันอยู่ต่อไป พ่อรักปันนะ น้ำตาแตกเลย พี่ก็เลยน้ำตาแตกไปด้วย เนี่ยแหละ ค่ะ weakest point ปันกับพ่อกับแม่ไม่ได้เป็นคนแบบเหมือนแบบบอกรักกันโรแมนติกไม่ค่อย express อะไรเพราะพ่อแบบผู้ชายอ่ะ คนนี้แหละเป็นคนที่รักเราที่สุดแล้วก็เราก็รักเขาที่สุดเหมือนกันแล้วเราก็อยากให้เขามีความสุขมากๆเหมือนกันเพราะงั้นถ้าไม่มีใครตายค่ะ ไม่มีใครตายค่ะทุกคนทุกคนยังอยู่ดีทุกคนยังอยู่ดีเพราะจริงๆ น้ำตาแตกเลยดูสิ ผู้ชายยังไม่ร้องไห้เลยนะ ร้องไห้หมดอะ จริงๆมันจบ3เซสชันแล้วแหละ ค่ะ อยากให้ปันรีเฟล็กความรู้สึกนิดนึงแล้วกัน อืม หลังจากผ่าน3เซสชันมาว่าอะไรที่มันเด่นชัดที่สุดสำหรับเรา พอโตมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การที่เรามีพ่อแม่ที่กรูมเราในอนาคตอยากจะมีครอบครัวแบบนี้บ้าง อยากจะมีลูกแล้วแบบมีความสัมพันธ์ดีๆกับลูกบ้าง แล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่เราเกิดมามีพ่อมีแม่ที่ดีขนาดนี้ มีพ่อมีแม่ที่แบบรักเราขนาดเนี้ยเฮ้ยไม่ดีมากจริง
เชื่อว่าปั่นก็จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ขอบคุณ อ่ะ ค่ะ สุดท้ายฝากทุกอย่างเลย ช่องทางจะดูปันไปได้ทางไหนผลงานทุกอย่างเลย โอ ได้เลย เค ค่ะ มี Instagram นะคะปันปันสุธตาแล้วก็ TikTok ปันปันสุธตานะคะ ก็จะคอยอัปเดตผลงานใดๆเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ โอเค ค่ะ วันนี้ thank you ปันมาก ขอบคุณมากดีใจที่เห็นการเติบโตของน้อง หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆค่ะ thank you เรื่อยๆ thank you ค่ะ ขอบคุณปันมาก ขอบคุณปันมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ อยากให้ปันทำอะไรแล้วก็ติดตามน้องด้วยนะคะอ่ะเจอกันเทปหน้าโอเคบ๊ายบายทุกคน